ลค่ะ ตอนนี้เรามาดูอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นมีเชิร์ชอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิวด้านทะเลนะคะ วิวสวยมากเลย วิวสวยนะคะออกไปสวยมากสวยไหมคะร้อนนะคะ อากาศร้อนมาก แต่ว่ามันมีลมอ่ะ มันก็เลยแบบว่าโอเคได้อยู่ เดี๋ยวสักพักนึงจะเดินเข้าไปเชิร์ชนะคะ จะเดินเข้าไปที่เชิร์ชไปดูว่าข้างในเนี่ยเขามีอารยธรรมอะไรบ้างนะคะ โอเค